ช้างเลยครับช้างเมื่อกี้ช้างมาเลยทำไมพลังมันมหาศาลเป็นธรรมชาติ จริงนะก็ตอบคำนี้คำเดียวจบทุกอย่างครูบากับครูประสิทธิ์นี่เวลาไปบิณฑบาตเนี่ยจะถามครูประสิทธิ์ทำไมอันนี้มันเป็นอย่างนี้ครูประสิทธิ์บอกมันเป็นธรรมชาติ จบเลย เป็นธรรมดาของมันอย่างนั้นแหละนะครับความหมายเป็นธรรมชาติของมันนี่ก็เพิ่งกลับมาถึงวัดนะครับส่งน้ำเสร็จก็มาทำหน้าที่สนทนาธรรมใครมีคำถามก็ถามเข้ามาเดี๋ยวครูบาตอบได้ก็ตอบไม่ได้ก็ไม่ตอบใครถามอะไรก็ถามเข้ามาวันนี้เปิดโอกาสให้ถามวันไหนถ้าไม่เปิดโอกาสให้ถามนี่ไม่ได้ถามถ้าเครื่องติดแล้วไม่ได้ถาม ถ้าเครื่องไม่ติดถามได้จากโคราชมาที่เรา600 กว่าโลได้เลย400 กว่าโลโคราชนะชินแล้วไปบ่อยแล้วเดินทางบ่อยจนชินนั่งแป๊บๆก็ถึงวัดแล้วชินมีไหมคำถามจากคุณกุ้งเก๋ไก่นะคะ ตอนนี้มีข่าวพระอมเงินอมกันเองแบบนี้เราจะทำยังไงคะครูบาเคยบอกโยมแม่นะครูบาเคยบอกโยมแม่เป้านะแม่ครูบาเองเราบอกว่า อย่าได้เอาความรู้สึกของเราหรือเอาความหวังของเราไปฝากไว้กับใครเราเคยบอกโยมแม่เราตั้งแต่เราบวชได้พรรษาแรกเราบอกว่าอย่าได้เอาความหวังของเราไปฝากไว้กับใครทั้งนั้นระวังพระอรหันต์หักหลัง นะเข้าใจคำว่าระวังพระอรหันต์หักหลังไหมเราศรัทธาคนคนหนึ่งนะศรัทธาอย่างมากและถ้าคนคนนั้นนะท่านไม่เป็นอย่างที่เราต้องการความศรัทธาเราสูญหายไปไหมเสียใจด้วยใช่นั่นแหละจะไม่เข้าวัดอีกเลยครับนะแล้วมันจะทำลายศรัทธาตนเองนี่เป็นศรัทธาของปุถุชนนะเรายังแยกแยะไม่ได้ครูบาเคยบอกแล้วว่าไม่มีใครรู้หรอกว่าใครเป็นพระอรหันต์หรือไม่เป็นพระอรหันต์แม้แต่ตัวครูบาเองก็ไม่รู้เลยนะว่าใครเป็นอะไรนี่คือสัจธรรมความจริงนะมีแต่องค์สัพพัญญูเท่านั้นที่เรียกว่าพระพุทธเจ้าเท่านั้นนะที่มีญาณวิเศษอย่างรู้ตัวนี้นะส่วนคนอื่นจะบอกว่าคนนี้รู้ว่าองค์นี้เป็นพระอรหันต์คนนี้รู้รับรองกันเราไม่เชื่อแม้แต่เราถามองค์หลวงตาสินทรัพย์เองตอนมาเจอกันใหม่ๆเลยนะพบกันใหม่ๆเลยเราถามว่าหลวงตารู้ไหมว่าใครเป็นพระอรหันต์หลวงตาท่านก็ตอบว่าชายเอ้ยมันบ่มีผู้ใดหูจักกันดอกคำตอบคำนี้นะที่ครูบาพอใจมากถ้าหลวงตาตอบว่ารู้สิคนนั้นไงคนนี้ไงจะไม่เห็นเราอยู่นี่แน่นอนเพราะความจริงมันเป็นอย่างนี้ยุคสมัยนี้มันต้องพูดความจริงกันเท่านั้นส่วนความจะถูกความจะผิดนั่นก็เป็นเรื่องของบุคคลนะเราเลิกฝากความหวังเราไว้กับคนอื่นแล้วนะนี่อย่าให้บุคคลอื่นมาทำลายศรัทธาตนนี่เขาจะคำว่าผืนนาหรือยังเขาจะคำว่าผืนนาหรือยังอาศัยได้นะหากคนมีปัญญาจะได้ประโยชน์มากกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นไม่ว่าจะดีหรือชั่วอันนี้ไม่ได้พูดเกี่ยวกับตัวบุคคลนะพูดเกี่ยวกับการกระท
นะคนคนหนึ่งย่อมมีการกระทำทั้งดีและไม่ดีเสมอนะคนที่มีปัญญาย่อมหาประโยชน์ได้จากทุกสิ่งจริงไหมเพราะฉะนั้นนะนู่นนะศรัทธาพระพุทธเจ้าองค์เดียวพอนะศรัทธาในคุณงามความดีศรัทธาในกรรมนะทำดีๆทำชั่วเป็นเรื่องของการกระทำไม่เกี่ยวกับบุคคลคนหนึ่งทำได้ทั้งดีและชั่วนะอยู่ที่ว่าบุคคลนั้นจะฝึกสตินะมีกำลังที่จะสามารถกำจัดไอ้ความชั่วในใจตนได้มากน้อยแค่ไหนนะและสนับสนุนจิตสำนึกดีนะให้มันมีกำลังมากแค่ไหนเรียกว่าปลุกความดีให้ตื่นรู้นะเป็นไปตามพระธรรมคำสอนที่พระพุทธองค์ทรงสอนคำสอนสูงสุดของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์นะท่านสอนว่าเธอจงเจริญกุศลให้ถึงพร้อมอกุศลเพียงเล็กน้อยเธออย่าได้ประมาทนะการทำชั่วแม้เพียงเล็กน้อยมันจะเกาะกินหัวใจเราไปชั่วชีวิตนะนี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านสอนไว้ครูบาอาจารย์ก็เป็นเพียงแค่ไม้ต่อเท่านั้นแหละนะอย่างครูบาเองก็เป็นเพียงแค่ไม้ต่อคนที่มาสนใจมาศึกษาเรามาศรัทธาเราก็เป็นเพียงแค่ไม้ต่อให้ถึงพระธรรมนะให้ถึงพระพุทธเจ้านะพอถึงพระพุทธเจ้ากันแล้วมันก็จบปัญหานะมันไม่มีปัญหาแล้วเราเป็นเพียงแค่ไม้ต่อเข้าใจไหมครูบาอาจารย์เป็นเพียงแค่ไม้ต่อเป็นเพียงแค่เครื่องอาศัยได้ชั่วคราวเท่านั้นแต่อย่ามายึดมั่นถือมั่นจะมาสำคัญในตัวครูบาอาจารย์ไม่ว่าใครก็ตามแม้แต่ตัวครูบาเองก็เช่นกันนะจงเป็นผู้ตื่นรู้ด้วยตัวเองนะพระอรหันต์ไม่มีหรอกข้างนอกพระอรหันต์มีแต่ในใจตนเท่านั้นพระพุทธเจ้าจะพบอยู่ในจิตในใจตนเท่านั้นดีชั่วพบในใจตนเท่านั้นนรกสวรรค์พบในใจตนเท่านั้นกี่ภพภูมิพบในใจตนเท่านั้นนะค้นลงไปในใจดวงนี้อะไรไม่ดีก็ชำระมันซะนะอย่าไปทำนะอย่าไปตามอำนาจกิเลสตัณหานะให้มีสติเป็นไปเพื่อความเจริญของจิตเท่านั้นนะหากยึดในหลักการนี้ไม่มีใครมาทำลายศรัทธาเราได้นะเพราะเราไม่ได้ศรัทธาในตัวบุคคลเราศรัทธาในพระธรรมคำสอนเราศรัทธาในเนี่ยคุณงามความดีเราศรัทธาในพระนิพพานนะนี่แหละมันต้องยึดอย่าไปสนใจตัวบุคคลเลยนะให้วางใจอย่างนี้คำถามจากคุณสิงห์เสือนะคะกราบเรียนค่ะถ้าปัญหาเยอะๆจะหาทางออกแบบไหนเจ้าคะออกทางเดิมก็ได้ออกทางไหนไม่ได้กลับไปออกทางเข้าเข้าใจไหมปัญหาหลวงตาท่านมีวิธีแก้ปัญหาที่ฉลาดมากนะท่านบอกว่าปัญหามันเป็นเพียงแค่ปัญหาเราอย่าเข้าไปเป็นปัญหานะเหมือนที่ครูบาบอกว่าทุกปัญหาเป็นเหมือนโจทย์เท่านั้นเองหน้าที่เราแก้ไขการแก้ย่อมมีได้และไม่ได้เหมือนเราตอบโจทย์คณิตศาสตร์เห็นไหมทำถูกบ้างทำผิดบ้างเป็นธรรมดานะจะผิดก็เป็นคำตอบจะถูกก็เป็นคำตอบเป็นเพียงสถานการณ์หนึ่งเท่านั้นนะถ้ามันสุดหนทางออกแล้วก็กลับไปออกทางเข้ามันเข้ามาทางไหนก็ออกทางนั้นเข้าใจไหม คำถามจากคุณลินเสนาพักนะคะความคิดที่ไม่ดีมันจะหายไปตอนไหนครับตอนมันไม่คิดคำถามจากคุณสังงัดบอกว่าทำไมเวลาคิดนึกพุทโธดูลมหายใจทีไรหนักหัวทันทีครับบางทีเราบังคับเจตนาจนเกินไปความฉันทะหรือว่าความพอใจเรายังไม่เกิดขึ้นมันจะเป็นการฝืนเหมือนเราฝืนทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันยังไม่เกิดความพอใจเพราะยังไม่เห็นประโยชน์ยังไม่เห็นผลลัพธ์พอไม่เห็นผลลัพธ์จะเป็นการฝืนตนทั้งนั้นการปฏิบัติจึงเป็นการฝืนใจนะอาศัยการฝืนตัวนี้จนมาเกิดความพอใจเพราะเห็นประโยชน์เท่านั้นนะเมื่อเราเกิดความพอใจเรียกว่าฉันทะเป็นมูลฐานเป็นมูลกาเป็นพื้นฐานในการหยั่งรากเหมือนต้นไม้ต้นหนึ่งจะงอกงามขึ้นมาได้ต้องมีราก
เห็นไหมว่ารากมันเกิดก่อนใบนะต้นไม้น่ะมันแทงรากก่อนนะออกจากเมล็ดนั่นน่ะมันไม่ได้แทงใบก่อนนะมันหยั่งรากก่อนนั่นแหละเป็นพื้นฐานของมันเรียกว่าความพอใจจะเป็นพื้นฐานของนักปฏิบัติภาวนาถ้ามันเกิดความพอใจแล้วการปฏิบัติจะไม่ยากนะคำถามจากคุณวันธนีนะคะกับครูบาค่ะการที่เราทำงานประจำวันปกติ แต่เริ่มตำหนิตัวเองได้ รู้ว่าคิดแบบนี้มันผิดมันบาปนี่เรียกว่าการมีสมาธิมีสติใช่ไหมคะไม่ได้ภาวนาอะไรค่ะก็เรียกว่าเฝ้าสำรวจตัวเองอยู่เสมอนะการตำหนิตนเองนั่นคือนักปราชญ์บัณฑิตนะปุถุชนจะตำหนิคนอื่นนะบัณฑิตจะตำหนิตนเพราะเห็นว่าตนไม่ดีจึงปฏิบัติให้ตนดีขึ้นมานะแต่ส่วนปุถุชนนั้นจะตำหนิคนอื่นทั้งนั้นนะถ้าเราเห็นความชั่วของตนเองนั่นแหละเราจะพัฒนาขึ้นแต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าสำคัญว่าตนดีเราจะหยุดการพัฒนานะคำถามจากคุณใจพงษ์นะครูบาครับนั่งสมาธิแล้วเห็นควันลอยเหมือนควันบุหรี่เกิดจากสภาวะอะไรครับโอ้อันนี้มันครูบานั่งภาวนานี่นะเห็นควันออกจากจมูกนี่เป็นควันเป็นสีขาวม้วนออกมาเป็นเหมือนควันบุหรี่นี่แหละมันเป็นสภาวะนะบางคนก็เห็นเราว่ามีควันหุ้มตัวอยู่เรียกว่าพลังงานมันมีอยู่แล้วนะจะเห็นหรือไม่เห็นช่างมันเถอะนะมันจะเรียกว่าสภาวะอะไรก็ช่างมันเถอะแค่มีสติกำหนดรู้แล้วอย่าไหลเข้าไปเป็นมันรู้จักมันแล้วก็ปล่อยมันผ่านไปแล้วกลับมาสู่ฐานคือลมหายใจตัวนี้สำคัญกว่าไม่จำเป็นต้องไปรู้จักชื่อมันหรอกอะไรก็ตามคำถามจากคุณณัฐภานะคะเวลาภาวนาครูบาตั้งฐานไว้ส่วนไหนของร่างกายคะใหม่ๆนะครูบาเอาไว้ที่เฉพาะหน้านะความสัมผัสแรกของลมหายใจสัมผัสตรงไหนมันจะตั้งอยู่ตรงนั้นนะใหม่ๆจะเป็นอย่างนั้นจนกายนี้ลมในเกิดขึ้นนะเขาเรียกว่าชำนาญในลมข้างในจะเกิดขึ้นจะเกิดเป็นสภาวะรู้สึกตัวทั้งหมดเลยนะจะไม่ใช่ว่าความรู้วิ่งสำรวจตัวไม่ใช่แต่ความรู้สึกตัวจะเด่นขึ้นมานะเหมือนว่าประหนึ่งว่ามีลมวิ่งทั่วกายเขาเรียกว่าลมในไม่หายใจก็ได้ข้างนอกก็ได้ถ้าลมในเกิดขึ้นตัวนี้มันเป็นขั้นที่ละเอียดขึ้นมาแต่ใหม่ๆตั้งไว้จุดที่เราสัมผัสได้นะลองสังเกตดูแต่ละคนไม่เหมือนกันนะบางคนก็ตั้งไว้ที่อุณาโลมบางคนก็ตั้งไว้ที่ปลายจมูกบางคนก็ตั้งไว้ที่หน้าอกบางคนก็ตั้งไว้ที่ท้องนะแล้วแต่นะบางคนก็ตั้งไว้เฉพาะหน้าไม่เหมือนกันสักคนหรอกสังเกตดูนะคำถามจากคุณกุ้งเก๋ไก่นะคะตอนนี้ทำไมพระส่วนใหญ่เป็นอรหันต์บ่มแก๊สเราจะเลือกเคารพอย่างใดดีคะเราไม่รู้ได้ว่าองค์ไหนเป็นยังไงเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าองค์ไหนบ่มแก๊สหรือไม่บ่มแก๊สนะพูดง่ายๆคือเราไม่มีทางรู้เลยว่าองค์ไหนเป็นพระอรหันต์นะครูบาถึงบอกว่าอย่าไปค้นหาพระอรหันต์ข้างนอกอย่าไปเชื่อนะอย่าเอาความหวังเราไปฝากไว้กับบุคคลอื่นแม้แต่ตัวครูบาเองอย่านะศึกษาได้ศึกษาเราได้ในสิ่งที่เราเป็นนะแต่อย่ามาศรัทธาเราด้วยความงมงายนะทุกอย่างมันมีประโยชน์ทั้งนั้นจะยกตัวอย่างสมัยพุทธกาลนะมีครูบาอาจารย์องค์หนึ่งท่านมีลูกศิษย์เป็นพระอรหันต์นี่จำนวนมากแต่ตัวครูบาอาจารย์เองไม่ได้บรรลุธรรมสิ่งใดเลยแม้แต่พระโสดาบันก็ไม่ได้เป็นนะเข้าใจไหมทำไมท่านถึงสอนพระองค์อื่นเป็นพระอรหันต์ได้หมดนี่ไม่ได้เกี่ยวกับตัวบุคคลไม่ได้เกี่ยวกับตัวครูบาอาจารย์นะลูกศิษย์เป็นพระอรหันต์หมดเลยทั้งสำนักตัวอาจารย์เองกลับเป็นพระปุถุชนอยู่เนี่ยพระพุทธเจ้าท่านมาถึงบอกว่าเหมือนแบบว่าข้างนอกเนี่ยสวยหรูแต่ข้างในไม่มีอะไรเลยคำว่าไม่มีอะไรเลยคือข้างในยังไม่ได้ถึงทำอะไรที่หลวงปู่ชาท่านเรียกว่าพระใบลานเปล่าเปรียบอุปมาอุปไมยประหนึ่งว่าดูผิวเผิน
เป็นเหมือนตำราเล่มใหญ่ แต่พอเปิดข้างในไม่มีเนื้อหานะไม่มีเนื้อหาอยู่ในนั้น เรียกว่าพระใบลานเปล่าท่านอุปมาอุปไมยเช่นนี้นะแต่ทำไมท่านสอนศิษย์ให้บรรลุเป็นพระอรหันต์ได้จำนวนมากนะมันเกี่ยวกับผู้สอนอยู่เหรอนะเห็นไหมนี่แหละคนที่ฉลาดย่อมหาประโยชน์ได้จากทุกสิ่งตัวเราเองต่างหากที่เป็นคนคัดสรรแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าองค์ไหนเป็นพระอรหันต์ไม่มีทางรู้แม้แต่ครูบาเองก็ไม่รู้เลยว่าใครบรรลุเป็นพระอรหันต์มั่งบนโลกใบนี้แต่ครูบารู้เรื่องครูบาดีที่สุดตัวเราเองรู้เรื่องเราดีที่สุดนะไม่มีใครมารู้เรื่องเราได้ดีเท่าเราเองชั่วเราก็รู้ดีเราก็รู้นะเท่านั้นเองคำถามจากคุณอิทธิกรบอกว่าสอบถามครับเวลาดูลมไปเรื่อยๆจิตไปรวมอยู่ที่ตาเห็นหนังตาไม่มีมโนและไม่ไปไหนมาไหนครับนั่นเป็นการใช้สายตาในการเพ่งนะเปลี่ยนใหม่นะการใช้สายตาในการจับจ้องนั้นผิดจงใช้ความรู้สึกสัมผัสกับลมเท่านั้นไม่ได้ใช้ตาจ้องแล้วนะเราจะชินกับการเอาตามาจ้องที่ปลายจมูกบ้างเอาตามาจ้องที่หน้าอกมันจะเกิดเป็นมโนภาพขึ้นมาว่าตาเรากำลังดูสิ่งนี้อยู่เห็นสิ่งนี้อยู่นั่นคือความผิดพลาดของนักภาวนาไม่ได้ใช้สายตาจ้องแต่เราใช้ความรู้สึกสัมผัสกับสิ่งที่มันปรากฏขึ้นนะยกตัวอย่างเราลืมตาดูเงี้ยเราลืมตาดูลมแต่เรารู้ว่าลมเข้ารู้ว่าลมออกนี่คือความรู้สึกไอ้ความรู้สึกชนิดนี้แหละนะที่ทำให้มันเด่นชัดขึ้นมาให้มันรู้สึกเด่นชัดขึ้นมาไม่ได้ใช้สายตาดูแล้วนะที่มันไม่ไปไหนมาไหนก็เพราะมันใช้สายตาในการจับจ้องนี่แหละซึ่งเราปฏิบัติมาตั้ง7 ปีเรื่องนี้เรารู้ดีในการใช้ตาเพ่งจับจุดใดจุดหนึ่งมันผิดนะแล้วจะเกิดอาการปวดขมับปวดเบ้าตาตึงหัวเพราะใช้สายตาในการจ้องดูและทีนี้พอใช้สายตาในการจ้องเห็นดำๆก็จะเริ่มเห็นแสงยิบยิบยับยับเหมือนหิ่งห้อยมั่งเริ่มมีแสงสว่างตรงนี้มั่งมีแสงสว่างตรงนี้มั่งเริ่มสว่างจ้าไปทั้งตาเพราะมันใช้สายตาในการจับจ้องนะจะเกิดมาขึ้นเกิดเป็นหลักของมโนมยิทธิทีนี้จะเกิดเป็นมโนภาพขึ้นมาเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาต่างจากการเอาความรู้สึกสัมผัสกับลมจะลืมตาหรือหลับตาแค่รู้สึกว่าลมเข้ารู้สึกว่าลมออกรู้สึกว่าลมหยาบรู้สึกว่าลมละเอียดนี่เรียกว่าสัมมาสตินะปลุกตัวรู้ชนิดนี้ให้มันตื่นเท่านั้นเองนะลองไปทำดูนะคำถามจากคุณจิตพุทธะนะคะพระอาจารย์ปฏิบัติอย่างไรคะถึงจะเห็นคำว่าเราและไม่มีเราค่ะต้องไปเห็นตัณหาให้ได้นะเมื่อสติมีกำลังมากทุกอย่างจะเห็นตัณหาเราภาวนานี่อยากได้แต่ความสงบแต่เราไม่เห็นไงแทนที่ภาวนาไปจะเห็นว่าตัวเองขี้เกียจอยากเลิกอยากปฏิบัตินั่นจะเห็นตัณหาถูกไหมนั่งไปโอ้สมควรแก่เวลาแล้วล่ะนั่นแหละทั้งที่มันยังไม่สมควรเลยนั่งยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็เอาแล้วพรุ่งนี้ต้องนั่นไปอยู่กับอนาคตแล้วมีความหวังแล้วพรุ่งนี้ต้องตื่นไปทำงานแต่เช้าถ้าเป็นพระก็พรุ่งนี้ต้องตื่นไปบิณฑบาตนะอย่าให้มันมีอนาคตนะต้องเห็นตัณหาในใจตนเพราะตัณหานี่แสดงขึ้นมาตัณหานี่จะมีทั้งหยาบและละเอียดมากนะเราจะจับได้เฉพาะสภาวะทุกข์ก่อนนะอะไรที่มันเพลินเนี่ยจับยากนะให้เห็นตัณหานะเห็นตัณหาก่อนคำถามจากน้องเทนนะคะเวลานั่งผมตั้งนาฬิกาปลุกไว้ว่าจะนั่งนานเท่าไหร่ครูบาตั้งเวลานั่งหรือเปล่าครับหรือว่าไม่สนใจเรื่องเวลาใหม่ๆนะใหม่ๆครูบาใช้วิธีนั้นเพราะเราไม่รู้นะเพราะเราเข้าใจว่าการปฏิบัติธรรมะนี่คือการต้องมานั่งหลับตาหรือเดินจงกรมเท่านั้นความเป็นจริงแล้วการปฏิบัติธรรมไม่มีเข้าไม่มีออกจึงไม่ต้องมาตั้งเวลาจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนหากมีสติรู้ลมอยู่ตลอดเวลานะนั่นคือความเพียรที่แท้จริงมันเผลอไปช่างมันปฏิบัติใหม่อยู่เสมอนะเดินไปก็รู้ลมไปนั่งอยู่ก็รู้ลมไปนะถ้าไม่ได้ทำการทำงานสิ่งใดก็กลับมาอยู่กับลมให้ได้การปฏิบัติอย่างนี้จึงไม่มีการเตรียมท่าทางไม่ต้องมันหาสถานที่อยู่สถานที่ไหนก็ปฏิบัติได้ขอแค่มันมีลมหายใจนะการพัฒนาของจิตจะก้าวกระโดดเพราะการฝึกชนิดนี้นะลองมาทำอย่างนี้ทีนี้
คำถามจากคุณไพโรจน์นะคะ ยักยอกเงินเสพเมถุนญาติโยมทำบุญด้วยจะได้บุญกี่เปอร์เซ็นต์ครับ โยมทำมันได้อยู่แล้วนะเพราะมันสำเร็จตั้งแต่การทำแล้วคำว่าบุญคืออะไรนะเราหวังอะไรล่ะเราทำบุญน่ะ ดูมันดีๆนะครูบาถึงบอกว่าการทำบุญด้วยการเสริมตัณหานั่นเป็นความผิดพลาดนะเพราะเราไม่รู้เราถูกสอนว่าทำบุญต้องได้สิ่งนั้นต้องได้สิ่งนี้ต้องได้บุญแม้แต่อยากได้บุญมันก็ผิดแล้วนะแต่การทำบุญที่เลิศที่สุดนะทำเพื่อขัดใจตนนี่แหละเห็นว่าตัวเองหวงนะทำไปปุ๊บหวงปั๊บนั่นแหละสิ่งที่ได้อะไรได้ขัดใจตรงนั้นนะนี่เขาเรียกว่าทานเพื่อละตัณหาทานเพื่อละความหวงแหนความยึดมั่นถือมั่นเป็นไปเพื่อถอดถอนอาสวะกิเลสในใจตนไม่ได้ทานเอาสวรรค์ไม่ได้ทานเอาทรัพย์สมบัติมันสอนกันบ้านะมาทานกับครูบานี่ไม่ได้บุญหรอกไม่ได้เลยเราไม่มีบุญให้ถ้าหวังบุญชนิดนั้นนะจะสาธุก็สาธุไปแต่เราไม่ได้สอนอย่างนั้นการทานที่ถูกต้องหนึ่งทำให้ใจนี้เบาสบายนะคลายความยึดมั่นในความหวงแหนนะถ้ามันทานทรัพย์สมบัติข้างนอกไม่ได้อย่าไปพูดเรื่องภาวนามันจะทานอะไรได้นะกิเลสในใจมันจะทานได้ไหมนะบุญมันสำเร็จตั้งแต่บุคคลที่ทำแล้วทำดีคือดีนะทำดีเลยนะทีนี้บุญเสียเพราะอะไรทีนี้นี่เห็นไหมเสียศรัทธานะเพราะเรายังไม่ศรัทธาแท้เพราะเราทานด้วยความหวังไงอยากให้ครูบาอาจารย์ดีไงอยากให้พระองค์นั้นองค์นี้ดีเพราะเราเชื่อว่าคนอื่นดีไงเราไม่เคยเชื่อว่าตนเองดีบ้างเลยถ้าเราไม่มองเห็นตัวเองนี่ปฏิบัติไม่ก้าวหน้าหรอกนะต้องมองเห็นตัวเองเท่านั้นเนี่ยที่นั่งอยู่เนี่ยท็อปอย่างเงี้ยที่นั่งอยู่เนี่ยเราพยายามสอนว่าต้องมองตัวเองเท่านั้นอย่ามามองครูบาอาจารย์นะเห็นครูบาอาจารย์ไม่ตัวเองไม่พอใจให้รู้เลยว่าใจตัวเองมันไม่ดีไม่ใช่คนอื่นไม่ดีแต่เพราะใจเรานั่นแหละไม่ดีนะอยากให้ครูบาอาจารย์เป็นอย่างนั้นอยากให้ครูบาอาจารย์เป็นอย่างนี้มันจะมีความขุ่นเคืองอยู่ในใจเสมอทุกคนเป็นหมดแหละแต่ทำยังไงล่ะเราถึงจะเห็นตัวนี้นะแล้วชำระในใจเรานะนี่คือการปฏิบัติที่พัฒนาอย่างรวดเร็วอย่าไปหวังอะไรเลยในการให้นั้นสักแต่ว่าให้พอแล้วจะเป็นการทานที่บริบูรณ์ที่สุดนะมันยังคล่องอยู่ใช่ไหมครับถ้ามันคล่องแน่นอนนะครูบาเองนี่แค่เอาอาหารไปถวายพระนี่ท่านไม่หยิบของเราฉันเราก็ไม่พอใจแล้วนะจริงเราทุกข์ขนาดนั้นเลยนะเมื่อก่อนนี่เราสั่งอาหารไปอย่างรู้ด้วยความปราณีตอยากให้พระฉันอันที่มันอร่อยเพราะเราคิดว่ามันดีไงเราคิดว่ามันคงเป็นสิ่งที่ดีเพราะเราไปสั่งมานี่มันไม่ใช่ถูกอาหารหม้อนึงเนี่ยคือใช้ของดีที่สุดเท่าที่จะหาได้ในร้านอาหารนั้นแล้วเป็นร้านอาหารดังนะแล้วท่านไม่ตักใส่บาตรท่านเลยนะแล้วเจาะจงตัวบุคคลนี่นะต้องเป็นหลวงปู่เท่านั้นนะคนอื่นไม่สนต้องเป็นหลวงปู่ด้วยพอหลวงปู่ไม่ตักปุ๊บเราเคืองใจมากเลยเพราะอะไรเพราะเราอยากให้เป็นไปดังใจเราไม่เคยเห็นตัวนี้หรอกนะพอภาวนาไปจนรู้โอ้ถึงมาขำตัวเองโอ้ยนี่เราโง่มาตั้งนานนะสำคัญตนว่าฉลาดนักฉลาดหนาเพราะอะไรล่ะฮะเพราะมันไม่เห็นตัณหาตัวนี้นี่ให้มันเห็นตัณหาทุกประสบการณ์จะเห็นตัณหาในใจตนเนี่ยเรียกว่ากิเลสเนาะคำถามจากคุณแอนโทนิโอนะคะดูลมที่ท้องกับดูลมที่จมูกแบบไหนดีกว่ากันครับแบบไหนก็ดีนะถ้ามันจับอยู่นะไม่ได้เกี่ยวว่าที่ไหนดีนะสติตั้งอยู่ตรงไหนได้เด่นตรงนั้นก็ดีนะคำถามจากคุณกาญจนานะคะบอกว่าโยมแม่ของท่านพระอาจารย์ปราบปลื้มใจมากน้อยแค่ไหนคะที่ท่านออกบวชค่ะปลื้มไม่ปลื้มเราไม่รู้แต่ตอนนี้มาอยู่วัดกับเราแล้วพ่อก็มาบวชด้วยแล้วนะแม่ก็มาเป็นแม่ชีอยู่วัดแต่ไม่ได้โกนหัวเท่านั้นนะคนเคยอยู่สุขสบายนะมีคนดูแลกลับมาอยู่คนเดียวได้เราก็พอใจแล้วน
คำถามจากคุณนิเวศนะคะในชีวิตของคนธรรมดาแบบผมมีความคิดต่างๆเรื่องต่างๆผ่านเข้ามาสารพัดแต่เพียงแค่ผ่านมาไม่ต้องไปยึดหรือเก็บไว้ให้ทุกข์แต่ใช่ว่าเราจะลืมเรื่องต่างๆเพียงแต่เป็นเรื่องราวต่างๆใช่หรือเปล่าครับขอความเมตตาครูบาช่วยพิจารณาให้ผมได้มีกำลังใจที่จะพัฒนาตัวเองด้วยครับอาหารเก่าก็ให้เป็นอาหารเก่าอย่าเอามากินมันจะอร่อยหรือไม่อร่อยช่างมันจะเป็นอาหารมีพิษหรืออาหารที่เป็นประโยชน์มันก็เป็นอาหารเก่าที่มันผ่านไปแล้วอย่าไปเอามากินหาอาหารใหม่เสมอนะเท่านั้นเองคำถามจากคุณรัฐพงศ์นะคะขออนุญาตถามครูบาชัยครับผมฝึกอานาปานสติมาสักพักแล้วตอนตื่นนอนเห็นแสงวาบก่อนจะลืมตาเห็นเป็นภาพตรงหน้าพอลืมตาก็เป็นภาพนั้นเลยครับมันคืออะไรครับเราไม่เคยเห็นภาพนะเรารู้สึกตัวขึ้นมาเราเห็นแต่ลมหายใจเนี่ยเพราะฉะนั้นการเป็นภาพนั้นเราไม่สามารถตอบได้ว่ามันคือภาพอะไรนะเพราะครูบาไม่เคยเห็นอย่างนั้นสติครูบาจับอยู่ที่ลมหายใจเท่านั้นพอรู้สึกตัวความรู้สึกแรกของเราคือลมหายใจนะนั่นคือสิ่งที่เราจับได้นะแล้วเราไม่ได้สนใจว่าฝันอะไรหรือไม่ฝันอะไรมันเป็นอาหารเก่ามันเป็นเรื่องที่ผ่านไปแล้วเราไม่ได้สนใจจำได้บ้างหรือจำไม่ได้บ้างก็ช่างมันนะของเก่าเป็นเรื่องเก่าเราจะอยู่กับปัจจุบันเท่านั้นนะคำถามจากคุณโมนไนนะคะมีผู้ฝากถามว่ามีอาการวูบเหมือนตกจากที่สูงคืออะไรครับนะมันอยู่ที่สถานการณ์นะวูบแบบนั่งอยู่บนเครื่องบินมันตกหลุมอากาศมันก็วูบลดลงจากที่สูงก็มันก็วูบนะวูบแบบจิตรวมมันก็วูบเนี่ยมันจะคืออะไรก็ช่างมันนะที่สำคัญคือรู้ว่ามันวูบแล้ววูบแล้วมันไปไหนก็ต้องรู้อีกเห็นไหมเรามาสนใจติดอยู่แต่ภาษาเรียกสภาวะเหล่านั้นครูบาพยายามสอนให้ตัวรู้นี่ตื่นนะไอ้จะวูบหรือไม่วูบไม่ได้ดีหรือชั่วแต่สำคัญคือรู้จักว่ามันวูบและมันไม่วูบอาศัยสถานการณ์อาศัยเหตุการณ์ต่างๆเพื่อเข้ามาถึงว่าแล้วใครไปรู้ว่ามันวูบใครไปรู้ว่ามันคิดใครไปรู้ว่ามันดีใครไปรู้ว่ามันชั่วใครไปรู้ว่ามันสงบใครไปรู้ว่ามันไม่สงบอาศัยกิริยาต่างๆเพื่อย้อนเข้ามาถึงตัวรู้นี่นะไปสังเกตดูคำถามจากคุณเพชรนะคะขออนุญาตถามครับผมเข้าใจว่าพระอรหันต์รู้ทุกอย่างมาตลอดแต่ดูคลิปหลวงตาท่านบอกว่าไม่ได้รู้ทุกเรื่องแล้วสภาวะของพระอรหันต์เป็นยังไงครับทำไมต้องอยากรู้เรื่องของคนอื่นครูบานี่เคยเข้าใจเหมือนนั้นเหมือนอย่างนั้นน่ะเมื่อก่อนนะเราคิดว่าพระอรหันต์ต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้นะต้องวิเศษวิโสนะต้องรู้จิตรู้ใจเหมือนกับคนที่รู้พยายามคิดว่าเด็กศิลปะต้องวาดรูปเหมือนได้ทุกคนนะแต่เด็กศิลปะบางคนไม่ได้วาดรูปเหมือนได้พระอรหันต์นะไม่ได้รู้อะไรเลยหมดรู้ทุกอย่างต่างหากนั่นจึงเป็นพระอรหันต์คนที่จะเข้าถึงธรรมะที่แท้หรือแก่นแท้ของธรรมย่อมสิ้นธรรมนะสิ้นธรรมใดๆบุคคลที่ไร้ซึ่งธรรมทั้งหมดนะนั่นแหละเป็นบุคคลที่สมควรประกาศธรรมนะอย่างที่เว่ยหลางเคยพูดไว้นะคนที่สิ้นธรรมทั้งหมดนะไม่มีธรรมแล้วนั่นสมควรเป็นผู้ประกาศธรรมคือหมดรู้ไม่ใช่ไปรู้หมดเนี่ยถึงบอกว่าพยายามไปรู้ความคิดคนนั้นความคิดคนนี้มาเห็นจิตคนนี้ว่าอุ้ยนี่จิตคนนี้สว่างจิตคนนี้มืดเราบอกปัญญาอ่อนนะถ้าเราเจอคนประเภทนี้นะไม่อ่านเข้าใจไหมมันเตะต่อเข้าใจคำว่าเตะต่อไหมเอามะพร้าวมาขายสวนเนี่ยยังไกลธรรมะเหลือเกินยังไม่ได้ใกล้ธรรมะด้วยซ้ำไปยังหลงอยู่ในตัวรู้อยู่นะรู้ไปรู้นั่นรู้นี่มันต้องหมดรู้กลับคืนสู่ความเป็นจริงของทุกสรรพสิ่งในยุคสมัยนี้มันต้องคุยความจริงทั้งนั้นคุยอย่างอื่นไม่ได้นะต้องคุยความจริง
คำถามจากคุณเอสส่วนโคกกลางนะคะครูบาที่วัดผมตอนนี้หลงนิมิตเห็นทุกอย่างเป็นพระธาตุไปหมดแม้แต่เส้นผมตัวเองและทุกๆอย่างเป็นพระธาตุวิปลาสแล้วจะแก้วิธีไหนไปโรงพยาบาลหมอบอกว่าทุกอย่างปกติครับ มันเป็นอาการของจิตมันเป็นอาการของจิตเท่านั้นนะหลงอยู่ในความเชื่อนะมันการแก้สภาวะวิปลาสนะมันต้องมีครูบาอาจารย์นะถ้าบุคคลใดเชื่อว่าตนบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วนะบุคคลนั้นไกลคำว่าอรหันต์เหลือเกินนะคิดเอาเหมือนครูบาเคยคิดว่าครูบาเป็นพระอรหันต์นั่นแหละเข้าใจไหมพระอรหันต์มีแต่ไม่มีผู้เป็นพระอรหันต์คำถามจากคุณจ๊อบเทวราชนะคะนั่งสมาธิก่อนนอนวันละ10 ถึง 20 นาทีสิ่งที่ได้รับคืออารมณ์เย็นลงยอมดีกว่าปะทะแบบนี้คืออานิสงส์ที่นั่งสมาธิหรือเปล่าครับ ถูกต้องเนี่ยใจที่สงบย่อมรับสภาวะทุกสรรพสิ่งได้นะยิ่งใจเย็นมากเท่าไหร่ใจสงบมากเท่าไหร่ใจยิ่งเย็นมากเท่านั้นเนี่ยเมื่อก่อนเคยถกเคยเถียงนะสมมติว่าเป็นมีคนหนึ่งเนี่ยคือแบบเขาพูดอะไรมาเถียงทุกอย่างแต่พอฝึกดูลมไปดูลมมาเขาพูดมาจากฟังเฉยๆทีนี้เริ่มไม่ถึงแล้วก็จะสงใจตัวเองว่าทำไมเราไม่เหมือนเมื่อก่อนวะนี่คือผลของการปฏิบัติธรรมนะมันจะเฉยมันจะเริ่มเฉยได้เริ่มฟังเฉยๆได้นะถึงข้างในจะอยากเถียงอยู่แต่เริ่มระงับได้เพราะมีสติระงับได้กำลังของสติตัวนี้จะเป็นจะมีกำลังเป็นไปตามธรรมชาติใจก็จะเย็นลงนะ ว่าครับแล้วที่พวกผมทำกันทั้งวัน มันเมาไงไม่เคยเมาธรรมะเหรอนั่งอยู่นี่เมาหมดแหละนะถูกไหมรุ่นแบบตาแดงใส่กันอ่ะเพื่อจะตอบกระทู้กันตั้งคอมเมนต์อันเดียว3,000 กว่าข้อความถกกันไปถกกันมาด่ากันทีนี้นะว่าตัวเองรู้ธรรมะเอาความรู้มางัดแข่งกันเนี่ยครูบดลอีกคนนึงเนี่ยเมื่อก่อนเล่นพันทิปเนาะถูกไหมครูบดลก็มาเล่าให้ฟังไงแค่กระทู้เดียวถกกันเรื่องธรรมะ3 วัน3 คืนไม่หลับไม่นอน3,000 กว่าข้อความ ตอบกันอยู่นั่นเอาไปมาด่ากันทีนี้ แอดมินก็น่าจะรู้นะก็อยู่กับเหตุการณ์พวกนี้อยู่ตลอดเวลาไม่ใช่เหรอ ฮะ อันนี้แหละว่ามันเถื่อนมากเลยครับมันเถื่อนจริงๆเลยความเห็น เคล็ดลับคืออะไรรู้ไหมที่หลวงตานั้นพูดเคล็ดลับของการที่ไม่ทุกข์ทำยังไงเนี่ยเราถึงจะไม่ทุกข์ไม่ถกกับผู้เขาเรียกว่าไม่ถกกับคนโง่ไม่ถกกับคนเขาเรียกอะไรนะไม่ถกกับคนงี่เง่าไม่จริงอ่ะผมไม่เห็นด้วยถูกของคุณเข้าใจไหมก็จะไปถกกันทำไมเพราะเรารู้ว่าเขาต้องการอะไรนะเขาไม่ได้ต้องการมาเอาความรู้ใครต้องการมาเอาความชนะก็ให้เขาชนะไปนะไอ้ท็อปเมื่อก่อนนี่โอ้ยถกทุกคอมเมนต์นะถกทุกคอมเมนต์แล้วถึงบอกว่าท็อปเอ้ยนะจะไปหาคุยน้ำเขาว่าพ่อใจกับบอกแม่มันหลดเข้ามาคือไม่อย่าไปคุยนะ ผมถามครูบานี่อันนี้ภาพเนี่ยครับว่ามีคนคอมเมนต์มาแต่ผมก็เฉยๆอยู่แรกเขาบอกว่าภาพหลวงตาต่ำไปเนาะผมก็ไม่รู้มันไม่ได้เกี่ยวกับต่ำกับสูงนะมันแค่ว่ามันถูกใจหรือไม่ถูกใจเท่านั้นนะบางคนก็พอใจบางคนก็ไม่พอใจนะจะต่ำจะสูงมันไม่ได้เกี่ยวมันก็ดูแต่รถจะไปทำที่ไหนได้นะถูกไหมก็วางอยู่อย่างนั้นแหละบางคนก็บอกนั่งไปแล้วเหมือนนั่งอยู่บนหัวหลวงตาโอ้ถ้าคนขึ้นเครื่องบินก็บาปหมดแหละทั้งนั้นเพราะบินข้ามประเทศไทยเลยอย่าไปคิดอย่างนั้นนะผมก็อย่าไปคิดอย่างนั้นยิ้มรับซะคนทำคนทำก็เสียใจแล้วจะขึ้นชั้น2ได้ยังไงจะทำยังไงล่ะแยกดีแยกชั่วมันออกถูกไหม
คำถามจากคุณลวงทองมิตรแท้นะคะ ขณะทำงานต้องดูลมหรือจดจ่อกับงานที่ทำอยู่หรือดูทั้งสองอย่างคะ ดูลมได้ก็ดูอารมณ์ได้ก็ดูความคิดได้ก็ดูงานได้ก็ดูการดูการรู้อยู่นั่นคือสติเข้าใจไหมเราต้องรู้จักสติคือการระลึกรู้สัมปชัญญะคือรู้ว่ากำลังทำสิ่งใดนี่ถ้าเรารู้อยู่ระลึกรู้อยู่และเรารู้ว่าเรากำลังทำสิ่งใดนั่นเท่ากับเรามีสติสัมปชัญญะนะฝึกอย่างนี้คำถามจากคุณไม่เป็นอะไรกับอะไรนมัสการครูบาครับขอสอบถามครับถ้าแม่ผมเป็นมิจฉาทิฐิไม่เห็นด้วยกับผมที่จะไปบวชและไม่ชอบให้ปฏิบัติและจะให้อยู่กับแม่ตลอดเลยและจะบอกว่าให้ดูแลแม่ก่อนจะทิ้งแม่เหรือตอนนี้ผมก็อายุ50 กว่าแล้วควรทำยังไงดีครับโอ้ถ้าอายุ50แล้วเดี๋ยวแม่ก็ตายแล้วนะดูแลแม่ไปก่อนนะถูกต้องแล้วนะท่านจะเป็นยังไงกับแม่เรานะดูระหว่างเรายังไม่บวชนะเราก็ได้ธรรมะนะการได้ฝืนใจตัวเองนั่นแหละคือการปฏิบัติธรรมที่แท้จริงนะไม่ใช่ว่าจะมาบวชแล้วจะบรรลุธรรมหรอกนะการกระทบปัญหาซึ่งอยู่กับปัญหานะเราจะเห็นจิตเห็นใจตัวเองมากขึ้นนะหากไม่กระทบเหตุการณ์ใดเลยเราจะรู้เรื่องอะไรนะถูกไหมถ้าไม่กระทบเลยอย่างเงี้ยนะเหมือนพระเนี่ยเราพยายามบอกหมู่คณะพระแล้วนะท่านฉันตกบาตรคำว่าฉันตกบาตรคือบิณฑบาตได้อะไรมาก็จะไปฉันอันนั้นเอาไปฉันที่กุฏิเราบอกว่าทำไมไม่มาฉันกับหมู่คณะนะท่านไปฉันกับหมู่คณะอาหารที่เลื่อนผ่านหน้าแล้วท่านไม่หยิบมีแต่อาหารที่ท่านชอบแล้วท่านไม่หยิบใส่บาตรท่านเลยท่านจะได้เห็นใจตัวเองอยู่ว่าใจเรามันไปยึดกับอาหารนั้นนะและท่านจะไม่ได้ถูกตำหนิจากหมู่คณะด้วยจะเป็นการปฏิบัติที่ก้าวกระโดดนะอย่างวัดนี้นี่ยกตัวอย่างแม่ชีจันกับครูบายุทธอย่างนี้นะคนเคยอยู่ด้วยกันมาบวชนะเป็นสามีภรรยากันคบกันอยู่ทุกวันแต่จับต้องกันไม่ได้มันยิ่งเห็นใจตัวเองมากขึ้นถูกไหมยิ่งได้ฟื้นได้ขัดใจตัวเองอยู่ได้เห็นใจตัวเองที่มันดีดดิ้นอยู่ไปตามกิเลสตัณหาครูบายุทธจากอ้วนๆจนผอมหมดแห้งผอมไปหมดเพราะกรรมตัวนี้เล่นงานแม่ชีจันกับเฉยสบาย มันต่างกันตรงนี้เห็นไหมนี่คือคนฝึกตนต้องเป็นอย่างนั้นมันต้องกระทบอารมณ์อยู่สิถ้าไม่กระทบอารมณ์เลยมันจะไปรู้เรื่องอะไรงั้นคนหูหนวกตาบอดคงไม่รู้ทำหมดละเพราะไม่กระทบอะไรเลยนะหูก็ไม่ได้ยินตาก็ไม่เห็นมืดตึ๊บไม่กระทบอะไรเลยมันจะรู้เรื่องอะไรคนที่กระทบปัญหาและแก้ปัญหาอยู่ตลอดเวลาคนนั้นแหละจะรู้จักธรรมะนะจะเห็นความพอใจไม่พอใจจะเห็นทุกข์บุคคลใดเห็นทุกข์บุคคลนั้นเห็นธรรมไม่ใช่บุคคลใดเห็นสุขบุคคลนั้นเห็นธรรมพระพุทธเจ้าบอกบุคคลใดเห็นทุกข์บุคคลนั้นเห็นธรรมเข้าใจไหมคำถามจากคุณแคทอินดี้นะคะมีโลภะจริตฝึกกรรมฐานแบบไหนดีคะทานไม่ยากตรงไหนมันโลภมากกว่าทานสวนมันยิ่งหวงยิ่งทานทั้งหมดที่มันมีทานแม่นหมดแล้วมาบวชอย่าให้มันเหลือนะนี่วิธีแก้ปัญหาโลภนักคำถามจากคุณกรณภากราบนมัสการค่ะเวลาเจอปัญหาชีวิตที่หนักๆจนทุกข์ใจมากใจเรายอมรับแล้วกับสิ่งที่เกิดกลับมาดูลมแต่ลมหายใจเข้าออกก็ยังรู้สึกทุกข์อึดอัดเราควรจะวางใจอย่างไรดีคะมันไม่ได้ยอมรับมันเข้าใจว่ามันยอมรับแต่ข้างในมันไม่ได้ยอมรับข้างในนี่หลอกไม่ได้ปฏิเสธไม่ได้เพราะเราไม่ได้เอาสัญญาที่ว่าเรายอมรับแล้วแต่มันเป็นความรู้สึกที่ถึงธรรมเท่านั้นถึงจะยอมรับได้นะเหมือนเราเข้าใจความมืดกับความแจ้งเห็นว่ามันเป็นอย่างนั้นมันเช้ามาเราก็ไม่ขุ่นเคืองใจพอมันค่ำเราก็ไม่ขุ่นเคืองใจเช้าเราก็อยู่กับเช้าได้ค่ำเราก็อยู่กับค่ำได้ปรับสภาวะตนเองไปกับมืดกับแจ้งนะคำถามจากคุณทวัชศิรินะคะกราบถามครับผมดูลมตลอดเวลาทำงานแต่ไม่ได้ทำในรูปแบบผมจะพัฒนาจิตได้ไหมครับเหตุน้อยผลน้อยเหตุมากผลมากเหตุพิเศษผลพิเศษนะเป็นไปตามเหตุเท่านั้น
ต้องไปดูเหตุตัวเอง ตัวเองสร้างเหตุยังไง ผลจะเป็นอย่างนั้น คำถามจากคุณชัดเจนนะคะกับนมัสการครูบาค่ะกำลังที่เชื่อมจากฐานกาย เชื่อมขึ้นขมับซ้ายขวากับครูบาเมตตาธรรมด้วยค่ะ คืออะไรถามมือเล่าให้เราฟัง คำถามจากคุณเอกชัยนะคะกับเรียนสอบถามครับ ผมนั่งดูลมมาเป็นปีกว่าแล้ว แต่จิตใจไม่เคยสงบเลยครับ เป็นเพราะว่าผมไม่ถูกจริตกับการนั่งดูลมหรือเปล่าครับ ไม่ ขอ เกี่ยว คำแนะนำครับ นะไม่สงบนะเห็นไหมนะเราปฏิบัติเราไม่ได้มาเอาความสงบนะต้องตั้งเจตนาตนใหม่ซะเรียกว่าสัมมาทิฏฐิตั้งเป้าหมายใหม่เปลี่ยน mindset ตัวเองใหม่สงบก็เอาไม่สงบก็เอา แต่เราจะอยู่กับลมเท่านั้นนะเท่านี้เองนะหากเรามีเจตนาคือเป้าหมายอยากได้ความสงบปุ๊บเราจะทุกข์ตลอดเวลาในการปฏิบัติ เพราะมันจะไม่สงบแต่ถ้าเราพร้อมจะเรียนรู้ทั้งสงบและไม่สงบเอาละไอ้ไม่สงบนี่ก็เป็นสภาวะหนึ่งที่เกิดกับเราจริงๆเป็นความจริงที่เกิดกับเราจริงๆนะจะสงบหรือไม่สงบก็ช่างมันเถอะนะเข้าใจไหมจะสงบหรือไม่สงบก็ช่างมันเถอะนะเราจะเป็นเพียงผู้รู้ผู้ดูเท่านั้นส่วนสภาวะใดๆมันจะเป็นอะไรก็เป็นเรื่องของมันไม่ได้เกี่ยวกับเรานี่คือการปฏิบัติที่ถูกต้องนะไปทำความรู้สึกอย่างนี้ให้ได้แล้วเป็นอยู่งี้ให้ได้เราจะไม่วุ่นวายกับความสงบและไม่สงบเลยนะเราจะเป็นผู้ดูความสงบและเป็นผู้ดูความไม่สงบเท่านั้นการแยกผู้รู้ออกจากอาการทั้งหมดได้นี่แหละคือเป้าหมายของนักปฏิบัตินะว่าครับพอดีมีคำถามที่เป็นเกี่ยวกับพระสงฆ์เยอะค่อนข้างเยอะอ่าเขาประมาณว่าแบบเราจะวางใจยังไงกับการที่เราได้เห็นข่าวของพระสงฆ์ทุกวันนี้เป็นแบบนี้ทำให้เขาเกิดความรู้สึกแบบศรัทธาถอยหรืออะไรอย่างนี้นะครับค่อนข้างเยอะครับครูบาตัวนี้จะแนะนำยังไงครับสำหรับชาวพุทธอะไรอย่างนี้ครับครูบาก็เคยโดนพระอรหันต์หักอกมาเยอะเหมือนกันนะเพราะเราไปเชื่อองค์นั้นเชื่อองค์นี้ศรัทธาองค์นี้นะนั่นเป็นศรัทธาจอมปลอมนะเป็นศรัทธาหัวเต่าเป็นศรัทธานุ่นเพราะเราเชื่อว่าท่านเป็นอย่างนั้นเราจึงศรัทธาความเชื่อตนและเราก็ทำลายศรัทธาของเราอีกเช่นกันเพราะความเชื่อเราเปลี่ยนไปนะนั่นเราเข้าไม่ถึงศรัทธาแท้เข้าใจไหมเราเข้าไม่ถึงศรัทธาแท้ครูบาถึงบอกว่าอย่าเอาความหวังของเรานี่นะอย่าเอาศรัทธาของเราไปฝากไว้กับคนอื่นเป็นอันขาดนะจงฝากไว้ที่คุณงามความดีแต่อย่าฝากไว้ที่บุคคลและสามารถแยกคนคนหนึ่งได้ว่าคนคนหนึ่งมีทั้งดีและชั่วนั่นเป็นเรื่องของบุคคลไม่ใช่เรื่องของคุณงามความดีส่วนเรื่องของคุณงามความดีนั้นเป็นเรื่องของกรรมเข้าใจไหมแต่มันเกิดจากตัวบุคคลแต่จะเกิดจากตัวบุคคลไหนก็ตามกรรมดีก็คือดีกรรมชั่วก็คือชั่วไม่ได้เกี่ยวกับตัวบุคคลนะฟังให้ดีนะการกระทำใดๆก็ตามมันเป็นของมันเช่นนั้นนะจากคนไหนทำก็ตามมันดีก็คือดีมันชั่วก็คือชั่วอย่าเอาความรู้สึกเราไปฝากไว้กับบุคคลแต่ให้ยึดมั่นในความดีนะแล้วก็เอาตัวเองนี่แหละนะเราอยากได้ยังไงเราจงทำตัวเองให้เป็นอย่างนั้นนะเราอยากได้คนดีจงทำตัวเองให้เป็นคนดีและศรัทธาตนเองนะอยากได้พระอรหันต์จงทำตนเองให้เป็นพระอรหันต์และศรัทธาตนเองศาสนาจะไม่เสื่อมไปจากใจผู้ที่เป็นอย่างนี้นะครูบาถึงกล้าประกาศเลยว่าต่อให้คนทั้งโลกใบนี้จะไม่นับถือศาสนาพุทธจะไม่นับถือพระพุทธเจ้าก็ตามศาสนานี้จะไม่เสื่อมหากเรามีชีวิตอยู่เพราะใจเราคือศาสนาเข้าใจไหมใจ
ใจเรานี่แหละคือศาสนา ศาสนานี่จะไม่เสื่อมจากใจของเราเอง บุคคลใดที่เข้าถึงธรรมชนิดนี้นะจะมองไม่เห็นคนอื่น จะมองเห็นแต่ตนเองนะนี่เรียกว่าศรัทธาแท้เข้าถึงว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนไม่ได้เชื่อสิ่งอื่นแล้วนะไม่ได้พึ่งสิ่งอื่นแล้วตนนี่แหละคือที่พึ่งแห่งตนโดยแท้จริงไม่ได้พึ่งคนนั้นคนนี้ก็ขอฝากไว้สำหรับนักปฏิบัติภาวนานะครูบาก็หวังว่าเราจะศรัทธาตนเองได้ศรัทธาในคุณงามความดีนะอย่าไปศรัทธาในตัวบุคคลนะให้ศรัทธาในคุณงามความดีเรียกว่ากรรมคือการกระทำและเอาการกระทำนั้นนะเป็นกรรมของตนให้ได้นะให้เราทำแต่ความดีความชั่วเพียงเล็กน้อยอย่าไปหาทำเพราะมันจะฝังอยู่ในจิตในใจเราจนชั่วชีวิตนะนี่แหละที่ท่านเรียกว่ากรรมเก่านะกรรมใหม่ไม่สร้างกรรมเก่าให้ชำระนะเพราะมีสติรู้ว่าสิ่งใดเป็นคุณสิ่งใดเป็นโทษจึงเป็นผู้อยู่ด้วยกรรมคือการกระทำเพราะรู้ว่าการกระทำทั้งหมดนั้นเป็นเผ่าพันธุ์เป็นแดนเกิดเป็นผู้ติดตามเป็นที่พึ่งอาศัยนะทำอะไรได้อันนั้นนี่เห็นไหมสติตัวนี้จะรักษากรรมชนิดนี้จนชั่วชีวิตและจะเป็นผู้อาถรรพ์ในกรรมนะพอเข้าถึงกรรมอย่างแก่นแท้เราจะรู้เลยว่าเรานี้ไม่ตกไปสู่โลกที่ชั่วแล้วเรานี้เป็นผู้ไม่เกิดอีกแล้วนะอยู่ที่กรรมเท่านั้นไม่ได้อยู่ที่อย่างอื่นเลยนะฮะ ครับฝากอีกเรื่องพอดีมีคอมเมนต์เขาเข้าใจว่าวัดเราขายเสื้อเราไม่ได้ขาย ไม่ได้ขายเสื้อนะ ฝากชี้แจง นะเราวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ไม่ได้ขายเสื้อแจกลูกเดียวนะแจกอย่างเดียวส่วนใครจะถวายทำบุญหรือไม่ถวายทำบุญก็แล้วแต่แล้วแต่เลยมีครั้งหนึ่งนี่เสื้อเซ็ตสีดำนี้นะเราบอกพี่เอฟถูกไหมบอกพี่เอฟอย่าขายนะเราพูดอย่างนี้ถูกไหมอย่าเอามาขายนะอย่าเอาเสื้อไปขายนะแจกเราให้เงินไปเท่าไหร่ทำเสื้อ 20,000 บาทนะแจกอย่างเดียวใครจะทำไม่ทำก็เรื่องของเขานะแจกเท่าที่เรามีหมดก็คือหมดนะใครว่าเห็นประโยชน์อยากส่งเสื้อตัวนี้ให้คนอื่นต่อก็โอนเข้ามามันก็ทำมาเงินที่ได้มาก็ไปทำเสื้อต่อเพื่อแจกต่อไปมันเป็นการหมุนอยู่อย่างนี้เห็นไหมไม่ได้ขายฟังไว้ให้ดีวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ไม่ได้ขายเสื้อและใครจะทำขายได้หมดนะหลวงตาบอกว่าใครหากินกับกูได้เอาไปเลยถ้ามันทำให้ชีวิตมึงดีขึ้นใครจะทำเสื้อหลวงตาขายที่เป็นญาติเป็นโยมทำขายได้หมดนะหลวงตาไม่เคยห้ามแต่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ไม่เคยขายถ้าออกจากวัดนี้ไม่ได้ขายเสื้อแจกฟังไว้ให้ดีเพราะฉะนั้นจะเข้าใจผิดนะสมควรแล้วนะครูบาก็จะไปพักแล้วเหนื่อยพอแล้วเอาพ่อ